Oreo ชีสพายค่ะเป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะที่ทำง่ายแล้วก็ทำขายในคาเฟ่ได้ด้วยค่ะเมนูนี้นะคะจะมีส่วนผสมของ Oreo ค่ะแล้วก็มีครีมชีสนะคะวิปครีมแค่นี้เลยค่ะวัตถุดิบนะคะที่จะต้องเตรียมเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามีอะไรบ้างค่ะก็จะมีน้ำตาลไอซิ่งนะคะวิปปิ้งครีมนมข้นหวานนะคะครีมชีสเนยจืดแล้วก็โอรีโอค่ะโดยวิธีทำนะคะเราก็จะมาเริ่มกันที่ทำฐานพายกันก่อนเลยนะคะเราจะใช้โอรีโอนะคะ1ซองแบบนี้ค่ะเราจะแกะนะคะเอาครีมที่อยู่ในโอรีโอออกไปนะคะเพื่อที่จะเอามาไว้ตีเอาไว้ตีกับครีมชีสแล้วก็วิปครีมนะคะนี่ค่ะแกะเอาตัวดำๆของโอรีโอแบบนี้นะคะก็แกะไปค่ะแกะวนไปค่ะแม่เราจะเอาตัวสีดำๆของโอรีโอนะคะมาทำเป็นฐานพายค่ะนี่ค่ะก็จะได้แล้วนะคะเป็นแบบนี้จากนั้นก็จะเอาถุงซิปล็อกนะคะเอามาใส่ค่ะโอรีโอแล้วก็บดค่ะบดเขาแบบนี้เลยค่ะทุกคนหรือใครมีเครื่องบดเครื่องปั่นอะไรเงี้ยก็ใช้ได้นะหรือถ้าใครไม่มีไม้แบบนี้ก็เอาสากเลยค่ะมาทุบค่ะแม่ค่ะก็ทำให้มันแหลกๆแบบนี้นะคะบดไปค่ะบดค่ะความแหลกความอะไรใดๆก็คือตามชอบได้เลยนะคะชอบแหลกมากก็บดให้มันแหลกๆถ้าชอบแบบว่าเคี้ยวๆกรุบๆก็คือไม่ต้องให้มันแหลกมากก็ได้นะคะจากนั้นก็จะเทเนยนะคะที่ทำละลายเนยจืดนะคะลงไปแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะแบบนี้ค่ะอันนี้เราชอบให้มันมีความกรุบๆนะเราก็ไม่ได้บดให้มันแหลกมากละเอียดมากเมื่อเราผสมนะคะเรารู้สึกว่ามันแฉะไปค่ะเราก็เลยเอามาเพิ่มอีกนะคะเพื่อที่จะเอามาผสมให้มันบาลานซ์กันค่ะคือที่เราแยกไว้เพราะว่าเราจะเอาไว้ตกแต่งด้วยแต่พอผสมแล้วมันรู้สึกมันแฉะไปเราก็เลยเพิ่มนะคะเมื่อเราได้แล้วพึงพอใจแล้วเราก็จะเอามาตักใส่ในพิมพ์นะคะตักตัวโอรีโอที่เราบดแล้วเอาไปผสมกับเนยนะคะใส่ในพิมพ์ค่ะก็จะได้มาในลักษณะประมาณนี้นะคะให้เราเอาไปแช่เย็นให้เขาเซ็ตตัวนะคะถ้าใครอยากจะแช่นะแต่ว่าอันนี้เราจะทำให้ดูนะคะเกี่ยกดเบาๆนะคะไม่ต้องกดแรงเพราะว่าเวลาที่เราตักกินเขาจะแน่นนะคะเพราะถ้าเอาไปแช่ตู้เย็นมันก็จะเนยมันก็จะเซ็ตตัวเนาะมันก็จะแน่นเวลาตักกินก็จะยากนะคะให้เราเกลี่ยเบาๆก็พอค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะมาเตรียมครีมที่เราจะใส่ด้านบนค่ะก็จะมีครีมที่เราแยกเอาไว้นะคะจากตัวโอรีโอค่ะแล้วก็มีน้ำตาลไอซิ่งวิปครีมนะคะนมข้นหวานแล้วก็ครีมชีสนะคะใส่ลงไปนะคะส่วนผสมทุกๆอย่างค่ะนี่ค่ะเมื่อเราใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปแล้วนะคะเราก็จะตีให้ขึ้นฟูนะคะใช้เวลาตีประมาณ 3-4 นาทีนะคะก็คนให้เข้ากันก่อนแล้วก็เริ่มตีได้เลยค่ะตีจนกว่าตัวครีมชีสจะไม่เป็นเม็ดๆนะคะเคล็ดลับก็คือเอาครีมชีสมาวางไว้ที่อุณหภูมิห้องก่อนแล้วค่อยเอามาใช้งานมันก็จะไม่เป็นเม็ดนะคะแต่อันนี้เราลืมเราก็เลยต้องใช้เวลาในการตีนานหน่อยนะคะตัวครีมชีสเราไม่ได้ใส่ตัวน้ำเลมอนหรืออะไรอย่างเงี้ยลงไปเพราะว่าเราต้องการให้มันออกหวานๆนะคะก็เลยใส่ตัวนมข้นหวานลงไปครีมชีสก็จะออกรสชาติหวานๆนวลๆนะคะนี่ค่ะเมื่อเราตีครีมชีสได้เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะเอามาใส่บนฐานโอรีโอที่เราเตรียมไว้เมื่อตอนต้นคลิปนะคะใส่ปาดๆลงไปเลยค่ะหอมครีมโอรีโอมากแล้วก็อร่อยมากก็ปาดๆค่ะให้เรียบๆนะคะใส่ไปอีกใส่ไปอีกค่ะ
หลังนั้นนะคะเราก็จะท็อปด้วยโอรีโอที่เราเตรียมไว้ค่ะนี่ค่ะก็หักแล้วก็ท็อปไปนะคะอีกอันนึงเราจะไม่หักค่ะเราจะวางไปแบบนี้อีกอันนึงนะคะเราก็จะหักโอรีโอตกแต่งค่ะก็แต่งไปเรื่อยๆค่ะเอาให้เต็มๆแน่นๆเมื่อเราแต่งหน้าโอรีโอจนสาสมใจอีช้อยแล้วนะคะเราก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นให้ครีมข้างบนเซตตัวนะคะนี่ค่ะลองปักใบไทม์ดูโอเคไม่เข้าเอาออกไปค่ะแม่ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะลองไปทำดูนะถ้าชอบก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะจ๊ะบายจ้า